สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงคำว่ามะเร็งแล้วนะคะหลายคนก็คงรู้สึกกลัวนะคะแน่นอนค่ะเพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งสูงเหลือเกินและที่น่าใจหายนะคะว่าทุกวันนี้มีเด็กๆที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะสาเหตุจะมาจากอะไรนะคะเรามีวิธีการป้องกันและตรวจสอบอาการยังไงวันนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะผู้ปกครองไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะตามโบมาเลยค่ะช่วง108สุขภาพ37องศาและตอนนี้นะคะโบอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเชยประเสริฐกุมารแพทย์เฉพาะทางด้านโลหิตวิทยาและมะเร็งในเด็กโรงพยาบาลเวชธานีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีครับก่อนอื่นอยากถามคุณหมอเลยค่ะว่ามะเร็งในเด็กนี่เป็นยังไงคะให้คุณหมออธิบายให้ฟังหน่อยครับโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยเป็นโรคที่เจอไม่บ่อยนะครับคงเคยได้ยินกันมาก็คือโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลันหรือเรารู้จักกันดีในนามของลิวคีเมียรองลงไปจากนั้นเราก็อาจจะพบโรคมะเร็งสมองนะครับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็โรคมะเร็งต่อมหมวกไตตามลำดับมะเร็งในเด็กเนี่ยสามารถแยกออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆก็คือมะเร็งก้อนกับมะเร็งทางโลหิตวิทยาถ้าเป็นมะเร็งทางโลหิตวิทยาก็คืออย่างเช่นลิวคีเมียที่เรารู้จักกันดีกับกลุ่มมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตัวนี้อาการแสดงก็จะเป็นอาการไข้ซีดหรือมีอาการของเลือดออกง่ายหยุดยากแต่ถ้าเป็นมะเร็งก้อนก็แบ่งได้2ที่ก็คือในหัวกับนอกหัวก็คือโรคมะเร็งสมองกับมะเร็งที่อื่นๆแล้วความรุนแรงของโรคเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะคุณหมอจริงๆตัวหลักๆน่าจะเป็นตัวโรคซะมากกว่าว่าเป็นโรคอะไรถ้าเกิดเป็นกลุ่มโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลิวคีเมียอันนี้ไม่มีระยะเป็นคือเป็นแล้วก็รักษากันได้แต่ถ้ามะเร็งก้อนก็จะแบ่งออกเป็น 2-3 อย่างก็คือ1มีเป็นระยะลุกลามหรือเฉพาะที่และการวินิจฉัยของหมอล่ะคะสมมติว่าที่บ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้ปกครองรู้สึกมันมีก้อนหรืออะไรเงี้ยแล้วมาให้หมอดูแล้วหมอจะเริ่มรักษายังไงคะเราก็จะหรือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็นมะเร็งชนิดก้อนเราก็จะเอ็กซเรย์ก่อนว่าก้อนนั้นอยู่ตรงไหนจากนั้นเราก็จะนำชิ้นเนื้อไปตรวจถ้าเกิดสามารถนำชิ้นเนื้อไปตรวจได้ด้วยการผ่าตัดเอาก้อนออกเลยได้เราก็สามารถทำได้เลยครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เอาก้อนออกทั้งก้อนไม่ได้เราอาจจะตัดชิ้นเนื้อเล็กๆเอาไปตรวจดูทางชิ้นเนื้อแล้วถ้าเป็นมะเร็งเกี่ยวกับโลหิตล่ะคะแนวทางการรักษาเป็นยังไงถ้ามะเร็งทางโลหิตวิทยาก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเราก็ไปดูที่โรงงานสร้างเม็ดเลือดขาวนั่นก็คือไขกระดูกแล้วคุณหมอคะถ้าการรักษาผ่านไปแล้วเนี่ยจะแบบมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมคะขึ้นชื่อว่าโรคมะเร็งเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยโอกาสการเป็นกลับของโรคเนี่ยมีอยู่แล้วพูดง่ายๆคือโรคมะเร็งในเด็กส่วนใหญ่เนี่ยรักษาให้หายขาดได้แต่มีความจำเป็นจะต้องติดตามอาการหลังการรักษาเพื่อให้แน่ใจว่าโรคนั้นสงบดีและถ้าเกิน5ปีส่วนใหญ่เราก็จะพอบอกได้แล้วว่าหายขาดค่ะแล้วถ้าเป็นในเด็กเล็กล่ะคะจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าเลี่ยงไม่ให้เกิดโรคมะเร็งอย่างเงี้ยมันมีวิธีการไหมคะคุณหมอโรคมะเร็งในเด็กส่วนใหญ่ไม่ทราบสาเหตุเพราะนั้นการป้องกันก็จะยากแต่มันก็จะมีการคัดกรองบางอย่างที่สามารถทำให้เจอได้เร็วเช่นโรคมะเร็งจอตานะครับเราก็จะสามารถคัดกรองได้เพราะว่าเวลาเด็กมารับวัคซีนเนี่ยคุณหมอเขาก็จะตรวจตาอยู่แล้วแล้วถ้าเป็นเรื่องของพันธุกรรมล่ะคะเกี่ยวไหมคะว่ากรรมพันธุ์ว่าก่อนที่คุณแม่จะตั้งท้องมีการตรวจเรื่องของมะเร็งอย่างนี้โดยปกติณปัจจุบันยังไม่ได้เป็นมาตรฐานในการตรวจแล้วก็พันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งมีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถคัดกรองได้หมดทุกอย่างแต่ให้เน้นไว้นิดนึงครับว่าถ้าครอบครัวไหนมีประวัติโรคมะเร็งในครอบครัวครอบครัวนั้นก็คือมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งอยู่แล้วอยากให้คุณหมอแนะนำนะคะในการสังเกตอาการเด็กๆที่บ้านนะเพื่อผู้ปกครองที่บ้านเนี่ยจะได้ป้องกันเพื่อที่จะตรวจตราก่อนล่วงหน้าค่ะอย่างที่บอกครับก็คือโรคมะเร็งในเด็กเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งก้อนนะครับยิ่งตรวจเจอเร็วโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดนั้นจะมีมากกว่าปล่อยให้มันลุกลามแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการที่สงสัยโรคมะเร็งเช่นไข้เรื้อรังซีดลงมีเลือดออกง่ายหยุดยากมีก้อนตามที่ต่างๆมีอาการปวดที่รักษาแล้วไม่ดีขึ้นโดยเฉพาะปวดตอนกลางคืนปวดจนทำให้การนอนเนี่ยนอนต่อไม่ได้อันนี้ให้มาตรวจร่างกายแล้วก็ซักประวัติเพิ่มเติมหรืออาจจำเป็นจะต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูว่ามีโรคมะเร็งหรือเปล่าครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำกับเรานะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเชยประเสริฐกุมารแพทย์เฉพาะทางด้านโลหิตวิทยาและมะเร็งในเด็กโรงพยาบาลเวชธานีค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณครับสนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI